จริงๆแล้วเนี่ยอนาคามีจะกลับมาเกิดก็กลับมาได้จะยากเย็นอะไรโลกใบนี้กลับมาเกิดตั้งหลายครั้งแล้วหลายคนบอกว่านี่สอนผิดองค์กรพิทักษ์พุทธศาสนานี่ต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยสอนผิดวงการสงฆ์เรียกว่าไม่พักไม่แผ่วเลยจริงๆล่าสุดมีดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วเมื่อทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมได้โพสต์คลิปของพระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังเทศนาพร้อมระบุข้อความว่าตรวจสอบด่วนอนาคามีกลับมาเกิดใหม่ได้เรียนท่านบุญเชิดกิติธรังกูลประธานคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำอันอาจส่งผลต่อความมั่นคงทางพระพุทธศาสนาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วยปรากฏคลิปในโซเชียลมีเดียแล้วชาวพุทธไม่สบายใจเนื่องจากมีพระรูปหนึ่งแถวมีนบุรีแสดงเทศนาบิดเบือนพระสูตรและกล่าวตู่พุทธพจน์พูดไปได้ว่าหากพระอนาคามีจะมาเกิดก็ไม่น่ามีปัญหาพระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์มาก่อนจะสำเร็จเป็นพระสัพพันยูพุทธะเป็นต้นนี่ชาวพุทธต้องมาปวดเสียนเวียนกล้าวกับคนที่บิดเบือนคำสอนในคราบพุทธบริษัทเองหรือครับทั้งในคราบคฤหัสถ์และพระภิกษุน่ากังวลพุทธศาสนายุคกึ่งพุทธกาลอุดมไปด้วยบุคคลที่มีพฤติการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าอย่างไม่ละอายน่าสงสัยว่าท่านเป็นพระแต่กลับสอนธรรมที่ขัดต่อความจริงที่ปรากฏในพระสูตรบิดเบือนพระสัตธรรมและกล่าวตู่พระศาสดาทำไมพูดอย่างนั้นกล้าอ้างพุทธวงศ์เอาให้ชัดว่าพระสุตตันตปิฎกพุทธวงศ์บทใดหน้าไหนระบุมาให้ชัดทั้งฉบับบาลีสยามรัฐฉบับอัฏฐกถาอย่าอ้างทรงเดชนะท่านสอนธรรมผิดเหมือนโยนยาพิษลงแม่น้ำยังมีพฤติการเป็นบ่อนทำลายพุทธธรรมของเถรวาทผมประสานงานไปยังสำนักพุทธแล้วทราบว่าท่านบุญเชิดกิตติธารางกูลประธานคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำอันอาจส่งผลต่อความมั่นคงทางพระพุทธศาสนาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่ได้รับมอบหมายจากมหาเถรสมาคมและผู้อำนวยการพศกำลังให้คณะทำงานตรวจสอบกรณีการสอนธรรมของพระรูปนี้อย่างใกล้ชิดเพราะเป็นการสอนที่ขัดต่อมติมหาเถรสมาคมมติที่424/2567กรณีการบิดเบือนพระธรรมคำสอนที่ไม่เป็นไปตามหลักการในพระไตรปิฎกซึ่งต้องจัดการให้เด็ดขาดมิให้เกิดการกระทำเช่นนี้ตามมติมหาเถรสมาคมฉบับดังกล่าวผมเคยพูดไว้แล้วว่าชาวพุทธอย่านิ่งนอนใจต้องช่วยกันสอดส่องดูแลกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาทั้งจากฆราวาสและพระภิกษุสามเณรเองที่เป็นผู้ละเมิดพระธรรมมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเล็งเห็นภัยพุทธศาสนารูปแบบต่างๆที่จะเกิดจากพุทธบริษัท4ทั้งที่เป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกาหรือจากพวกเดียรถีผู้แอบอ้างและแฝงเข้ามาเพื่อทำมาหาได้และทำลายพุทธพจน์บิดเบือนพระสัตธรรมในรูปแบบต่างๆจึงพยายามผลักดันให้เกิดองค์กรปกป้องการบ่อนทำลายพุทธศาสนาเถรวาทอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมาโดยความร่วมมือจากหลายฝ่ายทั้งมหาเถรสมาคมคณะสงฆ์สำนักพุทธหน่วยงานของรัฐเช่นตำรวจและอื่นๆรวมถึงภาคเอกชนชาวพุทธเพื่อมิให้เกิดกรณีเช่นนี้ในอนาคตอีกผมในฐานะประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมจึงขอเรียนให้ตรวจสอบมาณที่นี้ด้วยมูลนิธิทนายกองทัพธรรมจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต้องมีคำตอบให้พุทธศาสนิกชนด้วยครับคืออาตมาเนี่ยพูดหลายครั้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยอนาคามีจะกลับมาเกิดก็กลับมาได้จะยากเย็นอะไรโลกใบนี้กลับมาเกิดตั้งหลายครั้งแล้วพระอรหันต์ก็เหมือนกันแล้วอาตมาก็พูดถึงขนาดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเคยเป็นพระอรหันต์มาก่อนซึ่งอันนี้ก็มีหลักฐานปรากฏในพุทธวงศ์และถ้าท่านไม่เคยเป็นพระอรหันต์มาก่อนท่านจะมาสอนให้คนเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ได้ยังไงนึกออกไหมคือในเมืองไทยเราเนี่ยมีความเข้าใจกันเพี้ยนว่าผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระอริยะไม่ได้เพราะถ้าเป็นพระอริยะแค่เป็นโสดาบันเนี่ยเกิดอีก7 ชาติก็ต้องจากไปถ้าเป็นสกทาคามีเกิดอีก2-3 ชาติก็ต้องจากไปถ้าเป็นอนาคามีเป็นอนาคามีแล้วกลับมาเกิดอีกไม่ได้เรียนกันมาอย่างนั้นแล้วก็เชื่อกันตามนั้นแต่ไม่คิดพิจารณาซึ่งถ้าคิดพิจารณามันก็ต้องรู้โดยสามัญสำนึกเฮ้ยคนไม่เคยเป็นอริยะแล้วจะมาสอนคนให้เป็นอริยะมันจะเป็นไปได้ยังไงพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระอริยะมาก่อนจึงสอนให้คนเป็นพระอริยะขึ้นมาได้อีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ตามพระอรหันต์ก็ตามพระอนาคามีที่ท่านมีอาชาสายเปี่ยมกรุณาท่านไม่ได้กลัวแล้วต่อการเกิด
ก็อย่างที่ได้มาบอกไปในขณะที่เยาว์วัยอยู่ในครรภ์ก็ตามออกจากช่องคลอดก็ตามร่างกายไม่ได้เติบโตพอที่จะส่งผลให้จิตมีประสาทรับรู้ถึงความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานใดๆถ้าจะรู้ก็รู้ได้น้อยมากกล่าวง่ายๆว่าผู้ที่ท่านเป็นพระอริยะแล้วเนี่ยท่านไม่ได้กลัวทุกข์กับการเกิดอีกอย่างหนึ่งผ่านความแก่ผ่านความป่วยเจ็บผ่านความตายมานับพบนับชาติไม่ได้จะมากลัวอะไรอีกกับความแก่ความป่วยเจ็บความตายที่สำคัญผู้ที่ท่านเป็นพระอริยะจะเป็นระดับอนาคามีก็ตามระดับอรหันต์ก็ตามถ้าละกามออกแล้วละโกรธออกแล้วยิ่งถ้าถึงขั้นพระอรหันต์ท่านละมานะละอุทธัจจะละอวิชชาได้แล้วเมื่อมาเกิดใหม่ท่านไม่ได้มีความโกรธที่จะเหนี่ยวนำจิตไปสู่ความทุกข์ท่านไม่ได้มีกามกิเลสที่จะเหนี่ยวนำจิตไปสู่ความทุกข์แล้วมันจะทุกข์อะไรจะกล่าวไปยัยถึงผู้ที่ท่านเป็นพระอนาคามีผู้ที่ท่านเป็นพระอรหันต์ฟังแล้วพอจะนึกออกไหมเนี่ยอะไรมานำเสนอเรื่องอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่านี่สอนผิดองค์กรพิทักษ์พุทธศาสนานี่ต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยสอนผิดเราเข้าใจเขาเรื่องคือคนเหล่านั้นเนี่ยตัวเองศึกษาตำราแล้วก็ผูกติดกับตำราแต่ขณะเดียวกันตำราที่คุณศึกษาคุณไม่ได้ละเอียดพอถ้าคุณละเอียดพอเช่นคุณศึกษาพุทธวงศ์เนี่ยคุณก็จะรู้พระพุทธเจ้าท่านเล่าไว้ว่ามีอยู่ที่ท่านเคยเจอพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนได้ร่วมปฏิบัติธรรมและในชาตินั้นท่านได้เข้าถึงที่สุดแห่งอภิญญาคำว่าถึงที่สุดแห่งอภิญญานี่หมายเอาอภิญญา6ไม่ใช่อภิญญา3อภิญญา4อภิญญา5ไม่ใช่เข้าถึงที่สุดแห่งอภิญญาอภิญญามี6เข้าถึงที่สุดก็คือเข้าถึงอาสวัคขยญาณถอนกามาสวะได้ถอนภวาสวะได้ถอนอวิชชาสวะได้เข้าถึงที่สุดแห่งอภิญญาและยังพระศาสนาให้งามอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ